อันนี้เรา4 ทุ่มแล้วตอนนี้หิวข้าวแวะซื้อไปร้อนๆก่อนตอนนี้เพิ่งเข้าสู่นครสวรรค์เลยใช่4 ทุ่ม 5 นาทีรถเยอะมากครับออกมาประมาณทุ่มครึ่ง6 โมงครึ่งเรามุ่งหน้าไปนี่เลยแม่ฮ่องสอนนะแม่งสอนเลยเหรอก่อนถ้าแบบ6 โมง 7 โมงอยู่ไหนแล้วก่อนพี่ว่า7 โมงก็ไปเกือบถึงแม่สอดแล้วเก็บว่าได้นะครับถ้าวิ่งอย่างเงี้ยแต่มันจะไปช้าตรงถึงอชลานสางอ่ะที่มันขึ้นเนินอย่างเดียวอ่ะรถดิรถดิก็คือไม่มีถนนว่างอ่ะมาเรื่อยเลยมี10 โลทันเพราะว่าเราเข้าเลี่ยงเมืองตรงอีกเลย10 โลไปแล้วแต่เรื่องเมืองพี่ว่าคุณมันมีปั๊มอยู่นะหรือไม่มีวัดที่มันถนนใหม่ๆเลยอ่ะจำไม่ได้แล้วว่ะมาตั้งหลายรอบก็ลืมทุกทีครับน่ากินอยู่นะหอมเลยที่เรากินกันเด็กก็กินแป้งลืมกินก่อนกินก่อนส่งไปดิส่งไปไหนวะว่าถึงนี่แล้วส่งไปนะทำไมก็หนูคุยกันอยู่ตรงนี้เขานอนกันแล้วส่งไปกลุ่มนู้นสิชิวอ่ะชิวยังชิวไม่น้ำหยดตรงชิวแล้วอ่ะตรงปลายชิวอ่ะวัดสวนนะน้ำชิว
มาเป็นน้ำ ทรายก็ไม่มี ทองอ่ะ ขี่นี่เร็วด้วยนะ ดูมะพร้าวที่หน่อยเยอะอะแม่ก็ยังแปลงกันเลย เหลือ ตรง กี่เปอ นี้ ร์เซ็นต์ หวานลงมาแล้วอ่ะมันลงมาแล้วแม่งมองไม่เห็นทางเลยอะ เฮ้ยมันก็นั่งรถไฟรูดนะแต่ขึ้นจะลง แต่ตอนนี้อยู่ ชั่วโมงกว่า